Hi, welcome to my channel. Today is Friday mornings and I'm going to make a mushroom stir fry with bell pepper. สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้วันศุกร์ตอนเช้านะคะก็คุณสามีนางแฮงตั้งแต่เมื่อคืนนางจะทานอะไรเผ็ดๆนางว่าทำอะไรให้นางเป็นเบรกฟาสต์หน่อยซึ่งเราก็ไม่มีอะไรเลยที่บ้านเราก็เลยตัดสินใจจะทำผัดเห็ดแล้วก็มีเห็ดมีออยเนียนเบลเพปเปอร์แล้วก็ฮาลาพิโนสีแดงกับเขียวนะคะแล้วเราก็มีนี่เลยหมูสับซึ่งไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นไงนะเนี่ยยังไม่เคยทำอันนี้เลยเริ่มทำกันเลยส่วนที่เราจะผสมปรุงนะคะก็มี seasoning sauce ค่ะแล้วก็ oyster sauce ค่ะซีอิ๊วขาวค่ะแล้วเราก็เติมน้ำปลานิดหน่อยนะคะชูเกอร์อันนี้เราไม่ได้ใส่ผงนัวเราไม่ได้ใส่ MSG เลยนะคะเอาหอมลงก่อนเบลเพปเปอร์กลิ่นหอมมากกลิ่นโชยหอมมากเลยรสชาติกำลังพอดีแต่สามีนางบอกว่าเติมน้ำให้นางหน่อยได้ปะเพราะนางชอบมีจู๊ดเยอะๆเดี๋ยวขอเติมน้ำให้นางหน่อยขอปิดฝานิดนึงนะคะคงจะเอาไปฝากเพื่อนฝรั่งด้วยค่ะผู้ชายคนนี้เขาชอบทานอาหารไทยมากอาทิตย์ที่แล้วทำไปให้เขาเพปเปอร์สเต็กนางชอบมากค่ะนางว่าขออีกได้ไหมก็เลยจะทำไปฝากเขาด้วยค่ะเขาใส่เกรฟวี่เข้าไปที่เราเติมน้ำข้นๆเข้าไปน่ะเพราะสามีเขาชอบค่ะเราก็เลยทำให้นางอาหารวันนี้ทำตามใจสามีค่ะนะคะหวานไปหน่อยค่ะแล้วก็น้ำปลานิดนึง
ค่ะเพื่อนๆเสร็จแล้วค่ะ ชิมดูแล้วอร่อยมากค่ะไม่อยากเชื่อเดี๋ยวตักออกไม่อยากเชื่อว่าอร่อยเพราะเพิ่งเคยทำสูตรนี้มาก่อนมาค่ะผัดเห็ดใส่เบลเพปเปอร์น่าทานมากค่ะเป็นไงบ้างคะเพื่อนๆสีสันอร่อยมากค่ะอร่อยถูกปากเผ็ดกำลังพอดีค่ะถูกปากฝรั่งแน่นอนค่ะนี่ค่ะคือผัดเห็ดใส่เบลเพปเปอร์